ที่ต่างจังหวัดที่ศูนย์ยาเติบโตที่นครสวรรค์นะตามอำเภอตากฟ้านะครับไม่รู้นกมันเอามาจากไหนลูกของมันเป็นเม็ดสีดำๆนะแล้วก็เวลาเราบี้ไปเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงเพิ่งรู้เหมือนกันคนเหนือนี่เขาเก่งนะเขารู้ด้วยว่าผักตามป่าเนี่ยทำอะไรทานได้บ้างน่ารักจังเลยที่ถึงวัยเด็กอ่ะน่ารักดีอ่ะที่ตกลงเราแก่แล้วใช่ไหม เฮ้ยแก่แต่ตัวเว้ย สวัสดีครับ Make it easy กลับมาเหมือนเคยนะครับหายห่างไปนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกหลายเทปแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีของโซเชียลมีเดียเนาะก็คือคุณจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับเนาะแล้วก็คุณอยากจะอัปโหลดเมื่อไหร่ก็ได้มันช่างฟรีดอมจริงๆชีวิตนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องจับเจ้าคอยดูนะฮะแต่ว่าใครที่เข้ามาชมต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยเป็นการช่วยเปิดคลิปนะครับให้คนมองเห็นได้มากขึ้นนะครับรายการของศูนย์ยาเป็นรายการที่ไม่ค่อยหวือหวามากมายนะครับแต่ว่าอยู่เป็นเพื่อนกับคุณเวลาที่คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินวันนี้มีเมนูเป็นผักชาวบ้านนะครับเป็นผักแบบตามป่าที่เราเคยรู้จักกันดีนั่นคือผักปลังนะก็เดี๋ยวจะมีสรรพคุณนะบอกด้วยว่าเขามีประโยชน์อะไรแต่วันนี้ตอนนี้ทำให้ดูก่อนว่าจะทำอะไรกินเมนูวันนี้แซ่บปลาลุยวันนี้ที่จะมีต้องใช้คือพริกแห้งนะครับกระเทียมหอมแดงแล้วก็ผักปังส่วนผสมของน้องพรคือโขลกสามเกลือแม่ลืมบอกไปเลยฮะว่าวันนี้ใช้เนื้อสัตว์ทำกับเมนูนี้นะครับเป็นเนื้อไก่ฮะลืมบอกไปเลยไปเอาไปตัดก่อนปอกหอมฮะปอกหอมกับกระเทียมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งกระเทียมหอมเนี่ยไปปั่นนะครับทำให้เป็นเหมือนเสมือนพริกแกงแต่ว่าพริกแกงเผ็ดนี่ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้แค่นี้เลยหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้งครับแล้วก็เอาไปปั่นนะครับเพื่อเอาไปใช้เป็นเครื่องแกงสำหรับปรุงในเมนูนี้ออกไปก็นึกถึงตอนเด็กๆเนาะผักปังนี้มันจะขึ้นอยู่ตามรั้วนะฮะเพื่อนๆครับที่ต่างจังหวัดที่ศูนย์ยาเติบโตที่นครสวรรค์นะตามอำเภอตากฟ้านะครับตามรั้วนี่จะมีผักปังขึ้นเป็นธรรมชาติเลยครับไม่รู้นกมันเอามาจากไหนลูกของมันเป็นเม็ดสีดำๆนะแล้วก็เวลาเราบี้ไปเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงไม่แน่ใจว่าเขาใช้สีแบบนั้นเอามาทำย้อมผ้ากันในสมัยโบราณหรือเปล่านะแต่ว่าลองกินแล้วไม่อร่อยครับไม่อร่อยโดยสิ้นเชิงครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นเมนูผักปังซึ่งตอนนั้นอยู่ตอนเด็กๆก็ไม่รู้ว่ามันสามารถเอามาทำเมนูอาหารได้ด้วยนะแต่ว่าเพิ่งรู้เหมือนกันคนเหนือนี่เขาเก่งนะเขารู้ด้วยว่าผักตามป่าเนี่ยทำอะไรทานได้บ้างน่ารักจังเลยเอาละเดี๋ยวปอกไปเรื่อยๆแล้วก็เสร็จสับเรียบร้อยเอาไปปั่นให้ดูครับที่ถึงวัยเด็กอ่ะน่ารักดีอ่ะที่ตกลงเราแก่แล้วใช่ไหม เฮ้ยแก่แต่ตัวเว้ย ปั่นเรียบร้อยครับไก่ก็สับมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไปปรุงกันเลยคุกกิ้งโอเคเริ่มต้นกันที่เอาน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ เ
เอาไก่ใส่ลงไปนะครับรวนไก่ก่อนนะรวนไก่ถ้าจะให้หอมอร่อยนะครับเราใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงครับแล้วมันจะหอมอร่อยมากเลยพอรู้สึกเหมือนว่าไก่เริ่มสุกนะครับเอาพริกที่เราปั่นไว้นะครับใส่ลงไปเลยyes หอมแล้วเราก็เติมน้ำให้น้ำแกงมันแบบพอดีกับผักที่เราจะลงไปนะครับคลุกคลิกเอาละเริ่มต้นปรุงรสกันเลยนะครับอันดับแรกเราจะใส่กะปิลงไปสักน้อยนะครับประมาณสัก1 ช้อนชาเนี่ยประมาณนี้แล้วเราก็จะใช้โขลก3 เกลอนะครับซึ่งมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยอยู่ในนี้นะครับประมาณสักช้อนโต๊ะนะครับใส่น้ำตาลประมาณสัก1 ช้อนชาทีนี้เราก็รอเดือดนะครับให้เครื่องปรุงมันเข้ากับเนื้อไก่หน่อยนึงตอนนี้มันก็เริ่มเดือดพล่านแล้วนะครับพอมันเดือดพล่านอย่างนี้แล้วปั๊บเราเอาผักกลังลงไปเลยครับมีกลิ่นเหม็นเขียวทีเดียวแต่ว่าเป็นเขียวแบบจะเรียกว่าหอมก็ได้นะคล้ายๆชะอมคล้ายๆคะน้าครับอะไรอ่ะแกงผักปังแกงอะไรนะผักปังที่น้าจองซื้อมาจากตลาดอ๋อลองดูสิกินน้ำก่อนน้ำแบบขมไหมไม่ขมมากไม่มีกลิ่นขมผักอะไรเลยนะเหมือนคะน้ายังไม่กินยังไม่ได้กินนะครับไม่เหม็นเลยไม่เหม็นเลยฮะกินเรียบร้อยไปอีก1 เมนูแล้วครับนี่พูดคำนี้บ่อยๆนะเพราะว่ามันง่ายจริงๆนะแล้วก็ตัวพริกแกงไม่มีนี่ไม่ต้องกังวลเลยครับแค่มี3 สิ่งนี้อยู่ในบ้านสามารถทำเมนูแซ่บๆได้เลยนะครับคือพริกแห้งแล้วก็กระเทียมหอมหัวแดงนะครับแค่นี้เลยแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันจะต้องมีใส่โขลก3 เกลอของน้องพรหน่อยนะครับรับรองอร่อยเหาะแน่นอนหลายๆคนที่มาดูคลิปแล้วก็ไปซื้อไว้นะครับในครอบครัวแล้วก็บอกว่าติดมากเลยตอนนี้คือโขลก3 เกลอของน้องพรอร่อยจริงครับกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นมากเลยนะฮะคุ้มราคาครับแล้วก็ใส่เมนูอะไรมันก็อร่อยจริงๆใส่อะไรก็หอมใส่อะไรก็อร่อยนัวไปหมดละครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมเนาะง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลเรื่องของผักปังนะครับเอาไว้ข้างใต้คลิปพร้อมกับลิงก์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะครับถ้าไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนหรือไม่อยากออกนอกบ้านนะครับสั่งซื้อได้เลยครับไม่กี่วันส่งถึงแน่นอนแล้วก็มีอยู่ในครัวแล้วในหน้าเว็บไซต์ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งซึ่งแปลกมากๆคิดขึ้นมาเองไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าจะลองดูในคราวหน้านะครับส่วนคราวนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วก็หวังว่าคุณจะลองทำที่บ้านซึ่งมันอร่อยมากๆไปเดินตลาดฮะเจอแม่ค้าชาวบ้านแล้วเขาขายผักอะไรเจอผักปังนะครับลองดูเอามาทำดูนะครับ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ มาฟังกัน